วัสดีค่ะหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราต้องทานอาหารแล้วนะนี่จะเป็นมื้อที่เราเตรียมมาจากที่บ้านแล้วเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงแต่ถ้าไปดูใน Facebook ในเพจก็จะลงให้ดูแล้วว่าหน้าตาเป็นไงแล้วก็จะห่อใส่กล่องนะคะให้เรียบร้อยมีอยู่2 กล่องด้วยกันนะคะเพราะว่าทาน2 คนนะคะผักก็จะมีแบบเยอะมากแล้วก็มีนี่มีไก่เยอะมากเลยค่ะซึ่งอันนี้ไม่ได้ทานหมดภายในมื้อเดียวนะเพราะมันเยอะมากจริงๆจำได้ไหมว่าเราต้องกินโปรตีนประมาณแบบที่ร่างกายใช้งานได้ประมาณ30 กรัมก็พอหรือว่าคิดเป็นอกไก่ประมาณ200 กรัมก็จะแบ่งทานเป็นมื้อออกไปนี่ก็จะทานได้ประมาณ2 มื้อคือเตรียมให้พี่ทีม2 มื้อแล้วตามเหลือทานอีกมื้อนึงเพราะเราทานไปแล้วตอนเช้านะคะก็แค่อยากจะบอกว่าจริงๆการเตรียมอาหารมันใช้ระยะเวลาแค่แบบสั้นๆนะมันไม่ได้นานมากโดยเฉพาะ2 อันนี้นะคือผักก็อาจจะหั่นเก็บไว้ในตู้เย็นตอนกลางคืนก็ได้ถ้าเรารู้สึกตอนเช้าเนี่ยมันจะเสียเวลาไม่พอแล้วหั่นไปเป็นหลายสีที่เราชอบไก่ก็มาทำตอนเช้าซึ่งเราใช้ระยะเวลาในการทำไก่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ4 มื้อใช่ปะทั้งหมดอ่ะ4 มื้ออ่ะอยู่ที่ประมาณ15 นาทีนี่คือระหว่างรอไก่สุกแล้วก็ไปนู่นนั่นนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำง่ายก็อยากให้ทุกคนลองเข้าครัวดูลองไปจ่ายตลาดดูนะคะเราจะได้สารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายเราแล้วก็ประหยัดกว่าด้วยนะคะฝากเอาไว้